สบายดีเนาะวันนี้จะมาสอนฟรีสไตล์ฟุตบอลที่มีชื่อว่า around the moon เนาะไปเบิ่งกันสำหรับท่า around the moon เนาะเวลาบ้านเฮาอยู่ทางคอเนาะให้บ้านหลอดออกข้างนี้เนาะฟิตหน่อยนึงแล้วให้มันหลอดข้างนี้หัวเฮาปิ้นออมแล้วมาหับบ้านสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งที่ช่อง My Way Production เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย